สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทำคลิป tie up morning buoy นะครับmorning buoy นี่ก็คือเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเป็นยังไงแล้วมันเอาไว้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนี่นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หัวเรือแล้วนะครับนี่นั่นคือ morning buoy นะครับ morning buoy นี่ก็คือเราจะใช้ morning buoy เนี่ยยึดให้เรืออยู่กับที่นะครับถ้าเป็นปกติแล้วเราจะใช้วิธีการทิ้งสมอนะครับแต่คราวนี้เราจะใช้ mooring buoy นะครับซึ่งจะมีนั่นนะครับสีเหลืองว่าไอ้ที่เป็นวัตถุสีเหลืองอ่ะเขาจะมีเชือกใหญ่มาเนี่ยก็ขนาดมันก็จะเท่ากับเชือกเทียบเรือนะครับเราก็จะเอาเชือกเนี้ยเอาขึ้นมาคล้องปุ๊บนี่เลยเพื่อยึดตำแหน่งเรือไว้ให้อยู่กับที่นะครับส่วนนี้นี่ก็จะเป็นบอลเล็กมีหน้าที่ก็คือเราจะมีเชือกเล็กเนี่ยมันจะผูกกับอายเชือกใหญ่เราจะเกี่ยวขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องเกี่ยวเชือกเล็กนี้ขึ้นมานะครับวิธีการทำยังไงเดี๋ยวรอชมคลิปเต็มนะครับผมทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าบุยกันแล้วจะไทอัพบุยเริ่มแรกเดี๋ยวเรามาเช็คกว้างกันก่อนเลยกว้างกันแล้วโอเคกว้างมาแล้วนี่เรียกว่าโยธกานะครับ มีคนเขินกล้องว่ะ เนี่ยโยธกาเราจะใช้เกี่ยวบุยขึ้นมานะครับตอนนี้หน้าที่ของผมก็รายงานตำแหน่งให้กับผู้สะพานห่าง6 เมตรครับพี่GPS 5 เมตรครับสองความแบบนี้เลยกว้างคล่องเลยเนาะสวยงามเฮ้ยเกี่ยวกันดีเลยเปล่าติดเลยเสาเลยเสาเลยโอเคพี่ติดแล้วครับเดินหน้า10 เมตรครับโอเคเดี๋ยวก่อนจะเขาเดินหน้าให้เดี๋ยวเขาเดินหน้าให้รอก่อนลากไปเลยออกที่เลยมันจะผลก็ได้แหละเพราะเดี๋ยวเขาเดินหน้าให้แล้วบอลเอาพี่เอาบอลมาฝั่งผมโอเคก็ได้ไปสาวไปเข้ากว้านเลยโอเคสบายครับขึ้นชื่อเรียบร้อยเลิกกว้านได้เลยครับพี่เดี๋ยวก่อนนะพี่เชียนมันทับวะโอเคได้ไหมเปิดอยู่ระวังได้แล้วไปได้แล้ว โ
เคเรียบร้อยป่ะขอบคุณนะครับนี่โอเคครับหลังจากที่ได้ดูคลิปวิธีการขึ้นเชือกกันแล้วนะครับขึ้นเชือกของโมลิงบุยนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นคลิปของการปลดโมลิงบุยนะครับวิธีการปลดก็ง่ายมากเดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยครับว่าทำยังไงโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปปลดบุยกันแล้วครับต่อมาแล้วก็มาเคลียร์เชือกกันก่อนเลยที่เราเชือกมาผูกไว้อย่างนี้เพราะว่าเราไม่อยากให้เชือกเล็กเนี่ยเรียกว่าเชือกเล็กเป็นอะไรง่ายๆมันหนีบกับเชือกใหญ่แล้วมันจะสีซึ่งมันอาจจะเปื่อยจนขาดได้แล้วเราจะรายงานสะพานนะครับผมหัวเรือพร้อมครับพี่เดี๋ยวตอนที่สะพานเดินเรือก็ใช้เครื่องเดินหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องคอยบอกระยะเขาด้วยนะครับว่าเท่าไหร่ถึงจะพอติดกล้องหน่อยนะ ถ่ายแล้วเดินหน้าอีก4 เมตรครับโอเคเหยียบก่อนฟึ๊บ1 2 3โอเคเราจะสไลด์เชือกแล้วอึ๊บติดโอเคพี่ถอยหลังได้เลยครับตอนนี้เรือกำลังถอยนะครับเดี๋ยวพอเชือกตึงเราก็จะปล่อยบอลเล็กลงไปตอนนี้ค่อยๆถอยแล้วโอเคพี่บอลลงน้ำเรียบร้อยครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ปลดบุยเรียบร้อยแล้วนะครับ